ปล่อยครับอาจารย์มุมินเดี๋ยวครับกำลังมาเดี๋ยวสักครู่จ้ะพนักงานสามารถแชร์ได้นะครับของมุมินไทยทีวีนะครับมาแล้วครับอาจารย์สัญญาผมไม่มีสักครู่นะมีด้วยแชร์จากเครื่องนั้นได้แชร์จากเครื่องนี้ไปที่เพจไปเรื่อยๆไปครับเดินอาจารย์ต้องพิมพ์มุมินนะไปที่เฟซอาจารย์แล้วพิมพ์มุมินเครื่องนั้นสตาร์ทไม่มีเครื่องสตาร์ทหมดเลยไม่รอเราเลยอันนั้นได้แล้วเนี่ยเห็นโทษนะคูณAlhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh นะครับก็พี่น้องที่รับชมอยู่นะครับทางเพจมุมินไทยทีวีด้วยนะครับแล้วก็แชร์ไปทางเพจผมแล้วนะครับพี่น้องก็รับฟังติดตามนะตลอดจนพี่น้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ในค่ำคืนนี้นะครับที่สวนพึ่งนะก็จะใช้เวลากับพวกเรานะประมาณ 30-40 นาทีแค่นั้นพอนะมันจะไม่เยอะนะครับแต่นะเพราะว่าเราจะมีธุระอื่นอีกนะครับฉะนั้นหัวข้อหรือสิ่งที่จะบอกกับพี่ๆน้องๆในค่ำคืนนี้นะครับบอกว่าชีวิตนะครับที่มีความสุขคืออะไรหรืออะไรคือชีวิตที่มีความสุขพอเวลาบอกมุมมองความสุขเนี่ยนะครับพี่น้องถ้าถามวันนี้นะว่าในสังคมมนุษย์เนี่ยมาตรฐานหรือบอกว่าอันนี้คือคนที่มีความสุขแล้วคนไม่มีความสุขนั้นถ้าเอามาตรฐานมนุษย์วัดด้วยกันแต่ละคนก็จะต่างกันยังไม่มีทางเหมือนแน่นอนนะถ้าบอกว่าเงินคือตัววัดความสุขเราก็จะไม่พบว่าคนรวยฆ่าตัวตายนะฮะแต่ถ้าวันนี้เรามาตรฐานเอาว่าคนจนจะมีความสุขเราก็เห็นคนจนที่เครียดก็เยอะผมก็มุมมองนะฮะในมุมมองของอิสลามเนี่ยหลักความสุขสิ่งที่จะบอกไว้อย่างต้นเลยบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งและเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งว่านะครับอุนซุรฮุวะมันอัสฟัลมินกุมในภาษาอาหรับพอเราแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนบีสอนให้เราบอกว่าจงมองคนที่ต่ำกว่าเราหลักอิสลามนะครับบอกว่าวันนี้ให้เรามองเนี่ยคนที่เขาด้อยกว่าเราในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ตราบใดถ้าเรามองคนที่สูงกว่าเนี่ยเราจะไม่รู้จักคำว่าความสุขเลยแต่เมื่อใดที่เราดูคนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยสุดยอดของความสุขแล้ววันนี้เราขับสมมุติว่าขับรถญี่ปุ่นคันหนึ่งนะครับเราขับโตโยต้าเนี่ยพี่น้องเราวันนี้ถ้าเราไปมองคนขับเบนซ์ใจเราก็จะเหนื่อยตลอดเวลาแต่ถ้าวันนี้เรามองคนที่เขาขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถเราเก่าแต่เรามีความสุขและเราดีกว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ให้เรามองดูคนที่ขี่จักรยานเนี่ยเมื่อได้ขี่จักรยานเรามองดูคนที่เขาไม่มีอะไรเลยบอกว่าความสุขจริงๆนะครับพี่น้องมันอยู่ที่หัวใจเราที่จะมองโลกว่าเราจะมองยังไงวันนี้ถ้าเราเอามาตรฐานคนอื่นวัดหรือถ้าเอาตัวของคนอื่นเป็นตัววัดนั้นเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยเมื่อไหร่จะมีความสุขอิสลามสอนอย่างเลยนะครับพี่น้องบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขเนี่ยมี4ประการนะ4ประการอันนี้ประการแรกเขาบอกว่าอัลมัรอะตุศศอลิฮะห์หนึ่ง
ที่ดีเขาบอกว่าทำไมวันนี้ได้ภรรยาที่ดีและชีวิตจะมีความสุขวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยู่ในบ้านวันนี้ถ้าภรรยาเราเชื่อฟังเราภรรยาที่ปฏิบัติดีกับสามีภรรยาที่เขาเรียกเชื่อฟังนะครับในตัวสามีนั้นเวลาเราพูดอย่างนี้เนี่ยหนึ่งชีวิตที่มีความสุขบางทีมันหาได้ในบ้านคนคนหนึ่งนะครับพี่น้องเขาสามารถเป็นใหญ่ได้ในกับคนที่อยู่ข้างนอกนะเขามีการมีงานมีที่ทำงานเขาสำเร็จได้หมดแต่วันหนึ่งที่เขากลับมาบ้านเนี่ยปรากฏว่าเขาล้มเหลวในครอบครัวเขาทะเลาะในบ้านเขาไม่มีความสุขในบ้านแสดงว่าเขาเนี่ยสำเร็จในชีวิตการงานแต่เวลากลับมาสู่ครอบครัวแล้วปรากฏว่าชีวิตเขาไม่มีความสุขใดๆเลยวันนี้เลยบอกกันนะว่าชีวิตเรานะครับมาตรฐานสำคัญที่สุดวันนี้จะทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นคือครอบครัวลูกนะครับพ่อและแม่เวลาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยบางทีความสุขมันไม่ได้ต้องไปสร้างอะไรที่แบบว่าต้องมีสิ่งนั้นต้องมีสิ่งนี้คำพูดบางอย่างนะครับคำพูดบางอย่างของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยบางทีมันสร้างความสุขให้กับลูกเนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลยยกตัวอย่างอันหนึ่งนะครับว่าเด็กคนหนึ่งในสมัยก่อนนะสอบเอนทรานซ์เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ต้องสอบแล้วนะเก็บโอเน็ตไอเน็ตอะไรเนี่ยเยอะไปหมดบอกสอบเอนทรานซ์เข้ามาปรากฏว่าสอบไม่ติดเด็กเวลาสอบไม่ติดนะครับที่เดียวที่เขาจะคิดและเขากลัวที่สุดคือที่บ้านเพราะสมัยก่อนเนี่ยเรามีเอ็นเดียวนะถ้าภาคใต้ก็บอกมีเอ็นตรงบ้างมีเอ็นกลางบ้างสมัยก่อนเราไม่มีคะแนนเก็บม.5 ม.6 คะแนนทั้งสิ้นจบม.6 ปุ๊บสอบตรงๆล้วนๆถ้าไม่ได้สิ่งที่เขากลับไปที่บ้านคือเจอพ่อกับแม่ก่อนพ่อแม่บางคนนะครับในจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาสามารถบอกลูกได้และสร้างความสุขในชีวิตในหัวใจของลูกได้เนี่ยถ้าพ่อแม่ที่เข้าใจเขาก็จะบอกทันทีว่าเอาล่ะลูกสมมุติเราสอบไม่ติดเนี่ยไม่เป็นไรนะครับที่เรียนที่อะไรต่างๆมีเยอะและเราก็ไม่เชื่อว่าเด็กจะดีหรืออัจฉริยะจะถูกสร้างได้ในมหาวิทยาลัยคนบางคนจบมหาวิทยาลัยเปิดคนบางคนจบมหาวิทยาลัยเอกชนแต่เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้ไอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแรงกำลังใจบวกความสุขเวลาลูกเกิดขึ้นนะครับบอกว่าเอาละคำพูดแบบนี้คือสิ่งแบบนี้มันถูกสร้างภายในครอบครัวของเขาวันนี้เลยบอกนะครับว่าความสุขในจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ความคิดของตัวเราพี่น้องที่รับชมอยู่นะผมก็บอกว่าบางทีใจเราวันนี้นะคนที่จะมีความสุขอีกประเภทคือคนที่ไม่คิดเรื่องคนอื่นเยอะสิ่งที่จะทำให้เราเครียดนั่นคือเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเลยดูนะครับพี่น้องคนบางคนโดนโลกโซเชียลทำร้ายคนบางคนชีวิตพังเพราะโลกโซเชียลเขาบอกว่าอาจารย์ผมเนี่ยอยู่แล้วโดนเขาด่าโดนเขาว่าโดนอะไรในโซเชียลสารพัดเลยบางคนถึงขนาดฆ่าตัวตายบางคนถึงขนาดเครียดทำอะไรไม่ได้เลยผมบอกจริงๆอันเนี้ยนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะเราไปแสวงหามันเองวันนี้เกิดมีความเครียดเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเครียดทางโซเชียลชีวิตจะมีความสุขพี่น้องแค่ไม่ต้องไปดูสิ่งเครียดก็จะไม่เกิดทันทีความทุกข์ความสุขบางอย่างจุดนี้มันเกิดเราเองฉะนั้นพักเรื่องคนอื่นเอาไว้ให้มากและสนใจกับเรื่องตัวเองให้เยอะความฝันความสุขหรือความคิดของเรานะครับวันนี้ว่าบางอย่างอย่าเพิ่งบอกใครมาอิสลามสอนชนิดที่ว่าถ้าเราฝันดีนะคนคนหนึ่งนอนหลับและฝันสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนั้นแบบอย่างหนึ่งอย่าเล่าให้คนอื่นฟังถ้าจะเล่าในความฝันที่ดีให้เล่าคนที่เรารักเขาและเขาก็รักเราบอกทำไมอย่างนั้นนะครับวันนี้เราไปเล่าให้ใครก็ไม่รู้เราฟังแล้วเพื่อนที่รู้จักเราบอกว่าเราฝันดีอย่างนั้นคนมองเรามี2 อย่าง1ชื่นชม2อิจฉาเมื่อชื่นชมโอเคไม่มีปัญหาครับแต่เมื่อใดเกิดความอิจฉาขึ้นสิ่งนั้นจะเกิดเป็นปัญหาทันทีเลยบอกว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันไม่จำเป็นต้องบอกคนทุกหมดและบอกคนทุกคนเพราะมนุษย์ในสังคมนะครับมันจะมีอยู่บางประเภท1เขาจะดูถูกกันเคยเจอใช่ไหมครับบางทีเขาบอกว่าคนอย่างเนี้ยท่านจะทำสิ่งนี้
ำไม่สำเร็จหรอกแกจะทำอย่างนี้แกทำไม่ได้อีกประเภทเขาจะบอกว่าถ้าแกจะทำแกจงทำไม่ได้คนอย่างแกทำได้แน่นอนสองประเภทพูดในแง่บวกและแง่ลบเราไม่รู้เลยนะครับว่าคนไหนจะมาแนวไหนเลยบอกว่าความสุขจริงๆนะครับพี่น้องตั้งใจตัวเองแล้วเชื่อมั่นในหัวใจว่าถ้าฉันเลือกที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งและเป็นสิ่งที่ฉันรักฉันก็จะเดินตามนั้นไม่ว่าข้างหน้าจะเจออะไรก็ตามฉันมั่นใจนี่คือความสุขของฉันไม่เบียดเบียนใครไม่สร้างความเดือดร้อนและมันเป็นสิ่งที่ฉันรักฉันจะเดินตามนั้นผมยกตัวอย่างครั้งหนึ่งนะครับว่าคนบางคนเดินตามฝันถึงแม้จะไม่เห็นความสำเร็จเลยในโลกนี้ผมยกถ้าเป็นนักเรียนศิลปะทั่วไปนะครับแต่ก่อนผมยกนักศิลปินระดับโลกคนหนึ่งวันนี้เราบอกว่าพี่น้องบางคนที่ไม่รู้ศิลปะอาจจะไม่รู้จักแกแต่ผมบอกว่าวันนี้ชื่อแวนโก๊ะเนี่ยปัจจุบันถ้าชื่อนี้ขึ้นไม่มีมุมไหนในโลกที่ไม่รู้จักชายคนนี้ในสังคมและมุมมองของนักศิลปะทั้งหมดบอกแวนโก๊ะสร้างได้รูปภาพของเขาตอนนี้นะครับพี่น้องไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทเราดูว่าแวนโก๊ะสร้างภาพที่ยิ่งใหญ่สร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ออกไปทั่วโลกจนทั่วโลกยอมรับว่านี่คืองานที่มีพลังมาก 2,000 ล้านบาทนี่คืออย่างต่ำนะฮะย้อนไปดูชีวิตของเขา300 รูปแวนโก๊ะวาดทั้งหมดในชีวิตเขาขายได้แค่รูปเดียวมองออกไปนะครับว่าทำไมแวนโก๊ะขายได้รูปเดียวและเขาไม่หยุดวาดคนด่าเขาคนประนามเขาว่าเขาเป็นโรคจิตบ้างว่าเขาเป็นคนบ้าบ้างเป็นคนสติไม่ดีบ้างแต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจเขาความสุขเขาไม่ได้อยู่ที่คำชมของคนความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คำด่าของคนแต่วันนี้เขาสุขต่อเมื่อเขานั่งหน้าเฟรมเขาจับผู้กันเขาจิ้มสีเขาปาดมาลงไปเขาเรียกอะไรระบายทั้งหมดในสิ่งที่เป็นความรักของเขาและความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาตายไปแล้วบางคนอาจจะถามว่าแวนโก๊ะไม่ได้เงินเลย 2,000 กว่าล้านเขาไม่ได้กินแม้แต่ดอลลาร์เดียวเขาไม่ได้รับแม้แต่ดอลลาร์เดียวเขาเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้งานของเขาสู่ความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่สิ่งที่เขาได้รับแน่นอนครับพี่น้องนั่นคือความสุขที่เขาได้รับในยุคนั้นความสุขที่ไม่ได้มีเงินความสุขที่ไม่ได้มีชื่อเสียงความสุขที่ไม่ใช่ว่าเป็นที่รู้จักแต่เป็นความสุขที่เขาทำในสิ่งที่เขารักวันนี้เลยบอกกับพวกเรานะครับว่าบางครั้งความสุขมันไม่ได้อยู่นอกบ้านบางครั้งความสุขมันอยู่ใกล้กับเราเองมันอยู่ที่ว่าเราสร้างความสุขมันได้แค่ไหนแค่นั้นเองวันนี้เราไปบ้านหอมเทียนหรือเทียนหอมนะครับถ้าหอมเทียนก็เอาเทียนมาดมเทียนอะไรนะครับหอมเทียนเทียนหอมนะฮะหอมเทียนหรือเทียนหอมฮะหอมเทียนหอมเทียนนะครับหอมเทียนเชื่อไหมครับว่าขอโทษนะเราไปหอมเทียนเซลฟี่ทุกคนใช่ไหมถ่ายรูปทุกคนใช่ไหมคนอื่นคิดยังไงไม่รู้นะแต่เวลาผมเดินเข้าไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คิดออกมาเลยว่าเฮ้ยกูก็ทำได้แต่ที่บ้านกูอย่างนี้เกิดไอเดียเลยผมเดินไปตรงกระดาษที่เขาห้อยเป็นรุ้งเห็นไหมครับผมเกิดไอเดียเลยนะพี่นัทนะว่าเอ้ยบ้านกูก็มีซุ้มแบบนี้นะถ้าเราทำได้เรามาดูอันนี้โอ้สวยมากเลยพี่น้องไอกระป๋องฮอนโอเล่สมัยก่อนเห็นไหมที่ตั้งเรียงขอโทษนะครับกล่องแฟบสมัยก่อนกี่ร้อยกล่องแล้วครับที่เรากินแล้วเราทิ้งกล่องฮอนแบบนั้นในอดีตทั้งหมดกินแฟบเลยนะพี่น้องเขาเรียกว่าเอาไปใช้เล่นกินนอนบอกหลายกล่องเราทิ้งเวลาเราดูเนี่ยเรามีความสุขนะบอกโอ้สวยกินแฟบซะแล้วนะเราบอกสวยมากโอ้สวยไอ้นู่นอย่างนี้จัดสวยมากเราลองคิดนะว่าความสวยที่เกิดขึ้นจริงๆความสวยอันเนี้ยเราทำได้ที่บ้านเราทำได้นะครับถ้าเราจะจัดมุมสักมุมให้มีความสวยอย่างนี้เลยบอกว่าบางครั้งนะความสุขมันอยู่ที่เราสร้างไม่จำเป็นต้องออกไปสร้างข้างนอกบางครั้งในบ้านเนี่ยมันสามารถสร้างความสุขของเราเกิดขึ้นได้เลย
เราเอาเทียนหอมกันไรคนละอันใช่ไหมครับเชื่อไหมว่า เดี๋ยวต้องมีคนลืมในรถ เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวจะมีบอกว่าเอาไปเถอะแกฉันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะและเชื่อไหมว่าคนที่เอาไปแล้ว เวลาเราเห็นเขาจุดเขาจุดสวย เวลาเราเอามาเนี่ยเราทิ้งบ้าง เราลืมบ้าง และบนที่สอนนี่ก็จะลืมหลายคน แล้วพอเวลาจริงๆแล้ว อันนี้เราเห็นว่าเขาทำแล้วสวย ความสุขอันนี้นะครับ ถ้าวันนี้เราเอามันไป และเราไปสนองต่อความสุขของเราเนี่ยความสุขที่จะเกิดขึ้น เราจะรู้เลยว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยความสวยงามเนี่ยถึงแม้ฉันจะมาไม่ถึงราชบุรีนะแต่ฉันก็ทำได้ในจุดที่ฉันอยากจะทำกำลังจะบอกให้เราเห็นว่าความสุขแท้ที่จริงแล้วนะครับอยู่ที่ใจเราเองชายคนหนึ่งโดนไล่ออกจากงานนะครับคนหนึ่งโดนไล่ออกจากงาน กลับบ้านไปครับเข้ามาถึงบ้านเจอหน้าเมียหน้าลูกนะเมียถามว่าทำไมกลับแล้วพ่อวันนี้พ่อบอกเอาแล้วหางานใหม่ออกแล้วเขาไล่ออกจากงานภรรยายิ้มนะลูกเข้ามากอดพ่อเล่นหยอกล้อบอกไม่เป็นไรป๋าไม่เป็นไรพ่อตกงานเดี๋ยวหางานใหม่เดือนหน้าไม่รู้จะกินอะไรแต่คืนนี้กินไข่เจียวก่อนทอดไข่เจียวพี่น้องกิน3 คนแม่ลูกเราดูปั๊บเนี่ยคนตกงานควรจะเครียดนะควรจะคิดว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรแต่วันนี้ภรรยาที่สอนแล้วภรรยาที่ดีเนี่ยเขาก็เครียดแต่เขากำลังเปลี่ยนถ้าไปเครียดซ้ำสองความทุกข์จะเกิดในบ้านทันทีนะความทุกข์จะเกิดในบ้านผมเลยบอกว่าบางครั้งนะครับบางปัญหาเนี่ยถ้าภรรยาที่ดีภรรยาจะเป็นตัวสร้างความสุขยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านสามีล้มเหลวกลับมาภรรยาที่ดีจะไม่สั่งนะบางทีรถชนมาเงี้ยไปน้องเฉียวมาเพิ่งป้ายแดงกลับมาบ้านกูว่าแล้วมันกลับไม่ได้ดูเลยกูว่าแล้วกับอีกภรรยาหนึ่งพี่น้องเห็นรถเฉียวปั๊บมาดูเลยแล้วพี่เป็นไงบ้างต่างกันไหมฮะถ้าเป็นเมีย2 คนเนี่ยคืนนี้เลือกกลับบ้านไหนเมียที่ดูแลเราเนี่ยพี่นัทบอกเมียที่ดูแลเลยนะบอกเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหมจริงๆใจภรรยานะใจภรรยาเนี่ยสามีเราไม่ค่อยได้ห่วงหรอกครับเพราะมันเห็นแล้วว่าเดินลงจากรถได้ไม่เจ็บไม่ปวดใจเนี่ยอยู่ที่รถแล้วแต่ภรรยาที่ดีเนี่ยมันเป็นตัวสร้างความสุขนะครับบอกว่าเป็นยังไงบ้างทำแต่ครับถึงจะเสแสร้งบ้างก็ตามเพราะว่ามันจะเป็นตัวสร้างความสุขนะครับดังนั้นความสุขในบ้านเนี่ยนะภรรยาที่ดีสามีด้วยนะสิ่งหนึ่งนะครับที่จะสร้างความสุขในครอบครัวการเอาใจใส่กันเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆนะดูบางคู่นะครับอันนี้บอกนะว่าก่อนแต่งนะพอตกลงวันจันทร์ก้าจะแต่งงานกันนะเขาเจอสามีเนี่ยว่าที่สามีนะยังไม่เป็นสามีวันนี้ตัดผมใหม่เลยถามเลยนะวันนี้เป็นอย่างนั้นวันนี้เปลี่ยนชุดอันนี้คือความใส่ใจนะครับเวลาแต่งงานไปแล้วอยู่กัน5-6 ปีสามีบางคนโกนหัวตัดผมแหว่งเมียยังไม่ทักเลยไม่สนใจไม่อะไรเลยบอกว่าในบางจุดเนี่ยครอบครัวนะครับการใจใส่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันมันเป็นพื้นฐานในการสร้างความสุขชนิดหนึ่งให้เกิดขึ้นในครอบครัวเลยบอกกับพวกเราว่าจริงๆแล้ววันนี้นะความสุขนะครับมันอยู่ข้างในบ้านแค่นั้นเองความสุขแรกๆมันเกิดจากคนในครอบครัวผมครั้งหนึ่งนะไปเดินทางไปหาดใหญ่ระหว่างทางเนี่ยก็ลงมาทำธุระข้างทางไม่ใช่ยิงกันตายนะตอนนั้นจำได้ว่าลูกลงมาอ้วกเมารถนะเวลาลงมาเนี่ยนะผมเจอครอบครัวหนึ่งไม่รู้จักมาก่อนขับรถซาเล้ง3 ล้อพ่วงนะฮะมอไซค์พ่วงนั้นเข้ามามีพ่อขับรถขี่รถซาเล้งนี่นะฮะแม่นั่งอยู่ข้างๆอุ้มลูกเล็กๆอยู่คนหนึ่งลูกอีก2 คนอยู่บนโชเล่ไปด้วยสรุปรถคันนั้นครอบครัวเขาเนี่ยประมาณ 4-5 คนขับไปนะครับพี่น้องมาจอดหลังรถเราเนี่ยพอจอดเสร็จลูกคนพี่2 คนเนี่ยนะกระโดดลงจากรถเลยวิ่งลงไปในคูน้ำนะฮะแล้วก็ไปหยิบขวดหยิบพลาสติกที่คนทิ้งวิ่งเอาขึ้นมาให้แม่พ่อก็หัวเราะแม่ก็หัวเราะเด็กก็หัวเราะยิ้มกันหมด
หมดเลย เราดูว่าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงแดดร้อนจัดนะไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเขายิ้มได้ งานที่เขาทำคือเก็บเศษขวดพลาสติกเอาไปขาย วันนี้บางทีชีวิตเรานั่งรถติดแอร์นอนคอนโดมีแอร์นะครับพี่น้องแต่เคยไหมว่าเรานอนแอร์จริงอะแต่ใจร้อนไม่เคยมีความสุขเลยนะใจเราบางครั้งเราไม่สุขกับสิ่งที่เราเจอเพราะอะไรรู้ไหมครับวันนี้เราหาความสุขให้ตัวเองยังไม่เจอแค่นั้นเองเลยบอกนะครับในคืนนี้ที่จะตักเตือนกันสั้นๆในค่ำคืนนี้ว่าความสุขนะครับอยู่ที่ตัวเราเองอย่ามองความสุขของคนอื่นเพราะความสุขของเขาอาจจะเป็นความทุกข์ของเราก็ได้นะสั้นๆง่ายๆว่าความสุขของคนคนหนึ่งอาจจะเป็นความทุกข์สำหรับเราคนคนหนึ่งมีรถเบนซ์เขาสุขถ้าเรามีรถเบนซ์เมื่อไหร่เราเครียดทันทีจริงไหมฮะคนบางคนเขาไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเขาไปนู่นรอบโลกลองไปเที่ยวบ้างอย่างเราไปเที่ยวเรียบร้อยนะครับเป็นความเครียดทันทีและในขณะเดียวกันความทุกข์ของเราอาจจะเป็นความสุขสำหรับคนอื่นเราขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้องขี่ไปบนถนนอย่าคิดว่าไม่มีใครอิจฉานะอย่าคิดว่าไม่มีใครอิจฉานะบางทีคนขับเบนซ์ล่าสุดอาจจะมองไปที่มอเตอร์ไซค์เรารถไม่ติดอันนั้นแน่นอนพี่น้องและบางอย่างเนี่ยคนที่ขับเบนซ์อยู่กำลังจะคิดฆ่าตัวตายก็ได้ในขณะที่เขามองออกไปข้างนอกเรามากับแฟนเราสองคนขึ้นมีโอเก่าๆเนี่ยขับปื๊ดเขามองดูผมยังเคยเลยนะบางทีเราขับรถมีปัญหามีความเครียดเราดูคนที่ขับรถบนถนนมีลูกซ้อนมีพ่อขับเรายังแอบอิจฉากันเลยเขาสุขเขามีความสุขเขาหัวเราะสนุกในขณะที่เราขับรถยนต์แต่เราเครียดเลยบอกว่าความสุขอยู่ที่ตัวเราอย่ามองความสุขของคนอื่นและอย่ามองความทุกข์ของคนอื่นวันนี้เราทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใครไม่ผิดหลักศาสนานี่คือความสุขของเราแล้วและเมื่อใดเจอความสุขของเราเราจะอยู่ในสังคมนี้ได้โดยเราจะไม่เครียดอะไรเลยและสังคมข้างนอกจะทำอะไรเราไม่ได้เลยคนฉลาดจะไม่โดนโซเชียลทำร้ายเข้าใจไหมครับคนฉลาดจะไม่โดนโซเชียลทำร้ายบางทีผมทำอยู่แบบนี้ออกในโซเชียลในเพจมันก็มีบางทีเข้ามาเกลียนบ้างกวนโอ้ยกวนอะไรต่างๆเยอะบางคนถามว่าอาจารย์ทำยังไงเจอแบบนี้บอกสมมุติว่าเพจเราติดตามแสนกว่าคนไม่ใช่รักเราหมดนะไม่ใช่บอกว่าไอ้ที่ติดตามเนี่ยคือรักอาจารย์หมดเลยบอกเปล่าบอกเป็นไปไม่ได้แล้วเวลามาที่มากวนๆมาด่ามาอะไรทำยังไงครับเนี่ยบอกง่ายนิดเดียวแอดมินเราทีมเราบอกใครจะด่าจะอะไรห้ามบล็อกเลยเด็ดขาดปล่อยให้เขาเข้ามานะไม่บล็อกไม่ไล่แล้วไม่เครียดบอกจะเครียดทำไมเพราะคนเหล่านี้ในโซเชียลมันไม่มีเสียงพูดในโซเชียลไม่ได้มายืนต่อหน้าเราแต่วันนี้ที่เราเครียดเพราะเราเปิดแล้วเราไล่อ่านเม้นใช่ไหมพอไล่อ่านเม้นเราเครียดอยู่คนเดียวในขณะที่คนที่พิมพ์บางทีมันพิมพ์แล้วมันหายไปไหนแล้วเวลาเครียดอยู่คนเดียวสุดท้ายเรายิ่งทุกข์แล้วเมื่อเรายิ่งทุกข์แค่วันนี้เราปิดเราก็จบผมดูสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะครับบอกว่าเวลาเจอกระแสกระหน่ำเยอะๆทำยังไงฮะเขาบอกไม่ได้ซีเรียสครับก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็ไม่ยุ่งกับมันสักระยะหนึ่งก็จบก็แค่นั้นเองเลยฝากเอาไว้นะว่าความสุขเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ดูแค่ตัวเราดูแค่ในครอบครัวก่อนถ้าวันนี้เราทำแล้วรู้สึกมีความสุขไม่ผิดและไม่เบียดเบียนใครเดินไปเถอะครับและอย่าฟังคำคนเยอะเขาจะด่าจะอะไรยังไงเราบอกนี่คือความสุขของเราตราบใดที่ไม่เดือดร้อนและก็ไม่ผิดหลักศาสนานะครับอินชาอัลลอฮ์นะก็นะครับอันนี้ก็เป็นการตักเตือนกันเล็กๆน้อยๆนะครับมีอะไรจะถามไหมครับในไลฟ์นี่สัญญาณติดน่าจะที่นี่มีไหมครับใครจะเข้าใจหมดไหมครับพี่หนำเต้ผมใครมีความทุกข์อยากจะถามไหมในไลฟ์มีคำถามในไลฟ์มีเหรอครับขอสุนนะในการไปฟันหน่อยครับเดี๋ยวจะไม่เกี่ยวกับความสุขเราไม่คุยก่อนวันนี้เป็นเรื่องแปลงพันธุ์เดี๋ยวเราขอเอาคำถามที่สอดคล้องกับหัวข้อนี้นะในไลฟ์อ๋อในไลฟ์ของมุกมินนะตอนนี้มีไหมครับก่อนที่เราจะมีประชุมกันต่อเองใช่ไหมครับทีมงานใช่ไหมมีไหมครับน้องแบงค์ถามไหมพี่น้องแบงค์เข้าใจหมดใช่ไหมครับ
ดีได้ไหมครับพี่หนุ่มเตยแสดงว่ามีความสุขหมดนะฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะเชิญครับพี่นัทอะไรครับอาจารย์ครับก็คือปกติเนี่ยเวลาเราอยู่คนทั่วไปเนี่ยเราทำให้มีความสุขได้อยู่แต่ว่าสมมติถ้าอยู่กับคนที่มันใกล้ชิดมากๆปั๊บเนี่ยบางทีมันตามทางอารมณ์เราไงคนที่เราใกล้ชิดมากเรายิ่งจะโมโหกับเขาง่าย ถูกต้องครับมันมีอะไรมากระทบข้าวเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงที่ทำให้เฮ้ยคนที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นสามีภรรยาก็คือภรรยาเรานี่แหละอะไรแบบเนี้ยหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันมากก็คือเพื่อนสนิทเรานี่แหละที่ว่ามักจะมีการทะเลาะกันไอ้ตัวเนี้ยเราจะไม่ทันอารมณ์เราตลอดเลยมีเทคนิคยังไงที่ทำให้เราเข้าใจนะให้เรารู้สึกดีๆกับคนที่อยู่ใกล้เราที่สุดใช่เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยยากที่สุดใช่ครับผมก็ยากจริงๆครับพี่นัทครับก็ขอบคุณนะคำถามคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดอันนี้บอกตรงๆนี่เราก็รู้สึกว่าเจอกันหลายครั้งแล้วนะครับเป็นน้ำเตยนะกับทีมงานของคลินิกนะครับผมก็บอกเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเลยแล้วกันนะเหมือนพี่นัทบอกว่าเอาละกับคนอื่นเนี่ยโอเคแป๊บๆแต่ไอ้ที่ปัญหาเยอะเนี่ยคนใกล้เราที่สุดและใกล้เราที่สุดไม่ใช่พ่อใช่แม่แล้วเดี๋ยวนี้นะมันเป็นไม่สามีก็ภรรยาและทะเลาะกับคนทั้งประเทศไม่เหนื่อยเท่ากับทะเลาะกับแฟนคนเดียวจริงๆนะเหนื่อยนะผมบอกผมพร้อมไฟหมดกับคนทั้งประเทศนะไม่กลัวเลยนะจริงๆนะพูดจริงๆนะต่อให้มาลุมด่าหมดก็ไม่ได้ยินเสียงอ่ะผมปิดใช้ซัมซุงฮีโร่กระจกไม่ต้องยุ่งอะไรเลยเปิดใช้โทรศัพท์ตอนไลฟ์สดอย่างเดียวอย่างอื่นปิดกระจกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่มีปัญหากับแฟนเมื่อไหร่ใช้ต้องให้3310ชีวิตก็เครียดเพราะเป็นคนใกล้ชิดเราถามว่าวันนี้ทำไมเราจะมีปัญหากับคนใกล้มากที่สุดรู้ไหมครับจะถามว่าแล้วจะแก้ยังไงให้ไม่มีปัญหาเลยเป็นไปได้ยากปัญหาคือว่าวันนี้เวลามีปัญหาหนึ่งเราจะเลี่ยงให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดยังไงหรือสองเมื่อเกิดปัญหาแล้วให้เคลียร์จบเร็วๆทำยังไงบอกตรงๆนะครับว่าแฟนผมเป็นคนอารมณ์ดีแกเป็นคนตลกมากๆเลยนะแกบอกเองเลยนะบอกเป็นคนตลกทำให้เวลาแต่งงานเลยมีเครียดตลอดไม่เคยบ่นใครอย่างนี้เลยนะบอกก็ไปบ่นไม่ได้ไปบ่นเอาพวกอื่นพวกตบให้ไปบ่นเอาคนจริงไหมฮะผมอยู่พี่น้ำเตยมีสมมติเราพี่น้ำเตยมีสามีแต่งงานแล้วเนี่ยบ่นกับสามีเนี่ยสามีคือไม่แปลกแล้วอยู่ๆไปป้ายรถเมล์เจอใครก็ไม่รู้ไปบ่นใส่เขาเนี่ยแล้วไปด่ามึงนี่เพ้อโดนไม่ส่งโรงพยาบาลเขาก็ตบเราแน่นอนเขาบอกแล้วบอกแปลกอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ฉันเป็นคนบ่นเก่งแต่ก่อนฉันไม่มีเลยนะเพราะแต่ก่อนเธอยังไม่มีคนใกล้ชิดกับพี่น้องเราก็ไม่บ่นพี่ไม่ได้ไปด่าน้องมันด่ากลับอีกแต่วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนี่คือความรักที่สองคนมีให้กันจริงๆนะแต่ความรักบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องหวานอย่างเดียวน้ำผึ้งที่อร่อยก่อนจะหวานมันจะสัมผัสรสขมก่อนนะน้ำผึ้งที่ดีๆน้ำผึ้งแท้ๆนะครับช็อกโกแลตอร่อยยังมีดาร์กช็อกโกแลตเลยนะใช่ไหมครับเลยบอกว่าไอ้ที่เราเกิดบ่อยเนี่ยเพราะเราแคร์เขาเยอะแล้วเวลาอยู่ใกล้ชิดกันเยอะเนี่ยแน่นอนอยู่ด้วยกัน10-20 ปี30 ปี15 ปีเนี่ยเมื่ออยู่ใกล้ชิดกันยิ่งใกล้มากเท่าไหร่โอกาสจะกระทบกระทั่งมีมากแน่นอนฉะนั้นมีวิธีแก้นะครับหนึ่งถ้าเขาพูดให้เราเงียบนะฮะถ้าเขาพูดให้เราเงียบและก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าโดยเฉพาะผู้ชายนะอันนี้ประสบการณ์ตรงและประสบการณ์อ้อมนะถ้าอยากจะมีความสุขในครอบครัวเวลาเมียพูดอะไรอย่าชี้แจงโดยเด็ดขาดจริงๆนะเพราะอะไรรู้ไหมยิ่งพูดบางครั้งเนี่ยอารมณ์มันยังมีอยู่และผู้ชายเรายอมรับว่าไอ้เรื่องความละเอียดอ่อนเลยมันไม่เหมือนผู้หญิงฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดจะแก้ไม่ให้เดินปัญหาเลยเป็นไปได้ยากทีนี้เวลาโดนจะทำยังไงให้เบาที่สุดรีบจบยังไงฮะขอโทษหรือว่าปัญหานี้ให้จบไม่ได้เลยพี่นัทบอกพี่นัทว่าไม่ใช่แค่พี่นัทอย่างเดียวนะคนทั้งหมดที่มีคู่เนี่ยและเขามีคำหนึ่งบอกว่าถ้าวันไหนภรรยาเราเมียเราแฟนเราเลิกบ่นเรานะถ้าเลิกบ่นเราเมื่อไหร่แสดงว่าวันนั้นน่ะเขาหมดรักเราแล้วถ้าเขายังบ่นเขายังดูแลเขาอยากให้ด้วยนี่
เขายังใส่ใจเราอยู่ แต่การแสดงออกบางคนไม่เหมือนกัน และประสบการณ์นะครับเล็กๆน้อยๆสามีปัญญาที่เถียงกันบ่อยๆเถียงกันเดี๋ยวเถียงเดี๋ยวคุยอินชาอัลลอฮ์อยู่กันนาน แต่ถ้าแบบเงียบทั้งคู่อันนี้อันตรายเข้าใจไหมมีอะไรปุ๊บเงียบไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านกะว่าเวลาจะรักษาความไม่ดีในใจจริงๆไม่นะครับเวลาเนี่ยความเงียบมันผ่านไปปัญหาที่เราเห็นว่ามันหายจริงๆมันปะทุใต้แผลนะและถ้ามันสะสมเยอะๆมันระเบิดทีเดียวคือเลิกอย่างเดียวคืออย่าแน่นอนแต่วันนี้มีหนองนิดหน่อยเราบีบออกมีหนองนิดหน่อยเราบีบออก อินชาอัลลอฮ์แผลไม่ติดเชื้อนะ แต่ถ้าเก็บเอาไว้เยอะๆไม่เป็นไรจะแผลหายแล้วเนี่ยข้างบนไม่เป็นอะไรแล้วหารู้ไหมมันหนองปะทุข้างในเลยบอกว่าอภัยกันเยอะๆโดยเฉพาะผู้ชายนะครับอิสลามสอนอย่างหนึ่งว่าต้องอภัยผู้หญิงเยอะๆเพราะผู้หญิงนะนิสัยเขามันจะงอแบบนี้ เพราะผู้หญิงนะครับฮาวะหรือถ้าภาษาฝรั่งเรารู้จักคำว่าอีฟกับอาดัมผู้หญิงคนแรกของโลกถูกสร้างออกมาเนี่ยนะครับจากซี่โครงข้างซ้ายและซี่โครงข้างซ้ายที่มันส่วนบนสุดเนี่ยมันจะงออย่างนี้เลยนะนี่คือนิสัยผู้หญิงนิสัยผู้หญิงเมื่อนบีมุฮัมมัดบอกว่าเขางอแบบนี้ถ้าไปดัดได้ตรงคือแตกหักทันทีแต่ถ้าปล่อยแกก็จะงออยู่อย่างนี้ตลอดผู้หญิงเราจะง้างเขาให้ตรงอย่างง้างทีเดียวหักอย่างเดียวค่อยๆดึงนั่นคือนิสัยดันทุรังผู้หญิงอย่างเช่นหลักการอิสลามบอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะบาปนะผู้หญิงจะบอกว่าเรื่องของกู เรื่องของกูบอกเรื่องของกูแล้วผู้หญิงบางคนมันขึ้นอย่างนั้นเลยเรื่องของกูผู้ชายสามีบอกเรื่องของกูไม่ได้เธอเป็นเมียฉันเป็นแฟนเนี่ยฉันต้องรับด้วยเขาก็ตอบว่าเรื่องของมึงเขาบอกเรื่องของกูเรื่องของมึงเนี่ยคือจบเลยไปต่อไม่ได้เลยนะแล้วถ้ามันไปอีกเนี่ยมันก็ต้องเรื่องของกูของมึงนั่นแหละสุดท้ายทำไงฮะมันต้องค่อยๆดัดค่อยๆดัดเขาแล้วผู้หญิงนี่ความดันมันจะสูงมากเลยบอกนบีสอนว่านะครับหนึ่งในนั้นความสุขของชีวิตผู้ชายให้อภัยผู้หญิงเยอะๆโดยเฉพาะผู้หญิงใกล้ตัวเรานะฮะเขามีคำพูดหนึ่งของครูภาษาอังกฤษพูดเอาไว้ว่าดูจะลืมภาษาอังกฤษhappy wife happy life ถ้าเมียมีความสุขชีวิตเราก็จะสุขด้วยแต่ถ้าเมียมีทุกข์เมื่อไหร่เราจะหนักไปด้วยฉะนั้นอภัยกันเยอะๆนะครับและตราบใดที่มันยังมีปัญหามีกระลอกกระแลกกันบ้างปกติสามีปัญญาสุขได้ในความทุกข์นะครับอัลลอฮ์นะครับขอบคุณครับนะขอบคุณนะคำถามไปยังฝากถามหน่อย มีไหมครับไปยัง คุณนานานิกิ ดับแล้วเลยครับพี่นะ ที่นี่คลื่นน้ำตกแรงมากนะแต่คลื่นสัญญาณโทรศัพท์ฟังคำถามดีนะ ครับ คำถามจากคุณนานานี่ติดถามมาว่าเพื่อนที่ทำงานเขามองว่าเราไม่ดีเอาเราไปนินทาทำให้เราเป็นถ้าเราเป็นทุกข์ให้เราเป็นทุกข์เราควรทำอย่างไรดีคะเพื่อนเอาไปนินทาเราเลยเป็นทุกข์จริงๆคนถูกนินทาต้องดีใจเพราะเรามีดีให้เขาพูดถึงนะเรามีดีเขาถึงพูดถึงนะครับและพูดแบบจิตอาสาด้วยเข้าใจไหมไม่มีใครใช้ให้พูดเรื่องของเราแต่เขายังอุตส่าห์เอาเรื่องของเราไปพูดกับคนอีกแสดงว่าหนึ่งเขาสนใจเราอาจจะสนใจแรกๆด้วยการไม่ชอบแต่เชื่อเถอะครับวิธีแก้เรานะคนที่ชอบนินทาเราอย่าเอาชีวิตของเรามาเสียเวลากับคนแบบนี้เราทำตัวเองให้ดีสักวันหนึ่งถ้าเราไม่มีข้อบกพร่องอะไรเขาก็จะไม่รู้จะนินทาอะไรเราแล้ววิธีเอาชนะคนแบบนี้นะครับนั่นคือความดีเมื่อเราเห็นเขานินทาเราก็รู้ว่าเขาด่าเรานินทาเราอะนะเราพยายามทำดีกับเขานะครับไม่ต้องตอบโต้และอย่าไปเถียงด้วยว่าไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นไปพูดเรื่องฉันไม่ดีคือคนดีนะครับต่อให้เขาด่ากันทั้งประเทศยังไงก็เป็นคนดีวันยังค่ำเราโดนนินทาเรามีดีให้เขานินทานะถ้าเราไม่มีดีเนี่ยไม่มีใครพูดถึงแล้วดีใจด้วยนะครับคุณนานานิตินะฮะอย่างน้อยเราเป็นคนดีนะครับที่เป็นจุดสนใจให้กับคนอื่นนะครับ
จากคุณมิวานะครับ ครับ ถามมาว่า ดีว่า ครับผมคุณไฟนะครับถามมาว่า งอนแต่สามีไม่เคยง้อเลย นี่น่าจะเกทับกันนะ เอาใหม่นะงอนแต่สามีไม่เคยง้อเลย ต้องทำยังไงคะ พี่นัทนะงอนแต่สามีไม่เคยง้อนะครับเลยบอกว่าจริงๆประเด็นเนี่ยไม่ใช่แค่คุณอะไรนะคุณมิวาเลยครับคุณมิวานะคุณมิวาผมก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่ว่าคืองอนง้อเนี่ยบางทีเราก็เป็นนะผมก็โดนนะคือบางอย่างผู้ชายเราเนี่ยมันไม่เหมือนในมิวสิกวิดีโอนะมิวสิกวิดีโอเนี่ยมีผู้กำกับคุณบอกพระเอกมิวสิกใช่ไหมเดี๋ยวฉากนี้นะคุณไปโอบผู้หญิงออกโอบนางเอกอย่างนี้นะที่เขายืนตรงมุมระเบียงน้ำตกแล้วเขาเซตฉากสวยงามมาเลยนะฉากจบนะเอาเสื้อตัวหนึ่งไปโอบและกอดเอาไว้และกระซิบว่าผมรักคุณนี่คือฉากหนังนี่คือมีผู้กำกับนะนี่คือมีแสงนี่คือมือไฟผู้ชายชีวิตจริงเนี่ยอาจจะมีผู้ชายที่เป็นแบบนั้นนะเป็นแบบนั้นแต่ผู้ชายที่เป็นแบบนั้นอันตรายมากอันตรายมากนะผู้ชายที่โรแมนติกแบบนี้ตลอดเนี่ยค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งนะแต่ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำผิดกับภรรยากับแฟนนะสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาง้ออันนี้ผมบอกตัวผมเองเลยนะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราง้อแล้วคือการขอโทษใช่ไหมไม่ได้ขอโทษนะขอมาอัพขอโทษนะแล้วก็คุยนู่นคุยนี่ชวนคุยปกติคือสำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เราก็จะรู้สึกว่าเราขอโทษเขาแล้วนะความรู้สึกว่าเราเขาเป็นคนฝ่ายเข้าไปหาเขาแล้วนะแต่ผู้หญิงเขาไม่อย่างนั้นเขารู้สึกว่าทำไมมันไม่ง้อวะเพราะความง้อบางคนไม่เหมือนกันบางคนบอกเข้ามาอย่างงู้นอย่างนี้บ้างแต่ผู้ชายบางคนเงียบไปเลยไอ้คำว่าไม่ง้อเนี่ยอาจจะหลายแบบฉะนั้นมาตรฐานเรานะครับวิธีจะลดความรู้สึกตรงนี้ลงเราต้องเข้าใจในตัวสามีเราก่อนและสามีก็ต้องเข้าใจภรรยานะเรารู้จักกันเนี่ยอยู่กันมา10 กว่าปีเนี่ยเราจับทางได้แล้วว่าแฟนเรานะถ้าเวลามีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยถ้าเขาส่งไลน์มาทักเนี่ยนั่นแหละเขาง้อแล้วการง้อของแฟนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนแฟนน้องนัทหรือน้องน้อยนะทำไมพี่ไม่เป็นเหมือนแฟนของน้องนัทเลยเกิดสามีเราย้อนเธอไม่เห็นเป็นเหมือนน้องไก่เลยแล้วมันจะถามเลยใครว่าน้องไก่เลยบอกว่าอย่าไปเทียบสามีเรากับสามีคนอื่นและอย่าไปเทียบภรรยาเรากับภรรยาคนอื่นสามีเราเป็นอย่างเงี้ยคือเราคบมาตลอดสามีบางคนสายเงียบน้องไก่กับพี่เป็ด ไม่เงียบเลย เวลามีปัญหาเนี่ยจะไม่แบบผมขอโทษนะครับที่ทำไปไม่เป็นกันเลยนะบางทีเราส่งไลน์สามีบางคนส่งไลน์ให้ภรรยาสามีบางคนขอโทษทีนะบางคนมันมีหลายแบบถ้าภรรยาก็จะออกแบบนี้แบบนั้นแล้วแต่ภรรยาบางทีอยากได้มากกว่านั้นโอเคสิ่งที่อยากได้อาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้แต่ถ้าอยากไม่มีปัญหาเราก็จะสามีเราถ้าเขาทำแบบนี้นะอันนี้คือการง้อของเขาแล้ววันนี้ที่เรารู้สึกไม่ง้อบางทีเรามองสามีคนอื่นเรามองในแบบผู้ชายคนว่าเขาง้อเขาเป็นแบบนั้นนะเขาเป็นอย่างนี้นะบางครั้งนะครับผู้ชายบางคนไม่แสดงออกเยอะแต่ถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ทนถึงทุกวันนี้นะสิบกว่าปีเราก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์สมบูรณ์ตามที่เขาต้องการทั้งหมดเราก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์ตามที่เขาต้องการทั้งหมดต่างฝ่ายต่างมีข้อบกพร่องฉะนั้นวันนี้คนหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์อีกคนหนึ่งไม่สมบูรณ์และยอมมาอยู่ด้วยกันได้ถ้าไม่ใช่เพราะคำว่ารักไม่มีอะไรแล้วครับเลยบอกว่าอะไรนะวันนี้เขาไม่ง้อทำยังไงครับเขาอาจจะง้อแล้วในบางมุมในบางอย่างลองขุดอีกทีนึงนะขุดไปลึกๆว่าบางจุดอันไหนว่าที่เขาทำแล้วนี่คือการง้อนะแล้วก็อย่าดูคนอื่นนะสามีเราแต่สามีนะครับก็เตือนทั่วไปนะว่าเวลามีอะไรกันปั๊บเนี่ยคือมีทะเลาะนะมีอะไรนี่คือทะเลาะนะมีปัญหามีอะไรกันเนี่ยสามีเป็นฝ่ายเข้าไปหาก่อนเนี่ยสุดยอด
คือสุดยอดนะฮะหนึ่งอิสลามสอนว่าคนจะถูกจะผิดไม่ว่ากัน แต่คนที่ดีที่สุดคือคนเริ่มขอโทษเริ่มทักก่อน จริงๆ อย่างงอนนานลิมิต3 วันนะฮะถ้าเกินจากนั้นเป็นความผิด และงอนกันไปกันมางอนในบ้าน คนที่เครียดที่สุดคือลูก อืม นะคนที่เครียดที่สุดคือลูกและหนึ่งในนั้นนะครับที่เขาเรียกว่าทำให้ใจสามีภรรยาเบาลงเนี่ยคิดตลอดนะว่าความรักเราสร้างเมื่อไหร่ก็ได้ สามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันและหย่ากัน สามีผู้ชายคนนี้ก็มีโอกาสเจอผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงก็มีโอกาสเจอผู้ชายอื่น สามารถสร้างรักครั้งใหม่ได้สบายๆและก็สามารถมีลูกได้อีก แต่ลูกที่เกิดกับเราตรงเนี้ยเขาไม่มีโอกาสสร้างพ่อแม่ใหม่อีกแล้วตลอดชีวิตฉะนั้นเลยบอกว่าอันไหนหนักนิดเบาหน่อยนะครับอดทนนะฮะอย่างน้อยที่สุดลูกไม่มีโอกาสสร้างรักใหม่อีกแล้วแต่สามีปัญญาเนี่ยเขามีโอกาสสร้างรักใหม่ตลอดชีวิตเลยบอกว่านี่แหละฮะที่จะจุดดึงเราให้อดทนเยอะคือลูกบางคนบอกแล้วไม่มีลูกเหรอครับอาจารย์บางคนไม่มีลูกเลยบอกว่าคนที่ไม่มีลูกนะครับดู2 อย่างว่าได้ดู1 อย่างว่าผู้หญิงคนหนึ่งยอมทิ้งบ้านเขามาอยู่กับเราผู้หญิงคนหนึ่งยอมจากพ่อจากแม่แล้วมาอยู่กับเราอะนะอยู่กับพ่อแม่เขาสบายที่สุดแล้วมาอยู่กับเราอดบ้างบางครั้งเราไม่ได้ตามใจเขาหมดเหมือนพ่อเขาและเขายอมมาอยู่กับเราอย่างนี้ได้นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่แล้วเราเอาดวงใจของคนหนึ่งมานะอิสลามเราสอนว่าดูแลให้ดีนะครับดูแลเขาให้ดีที่สุดและให้อภัยกันเยอะๆนะอินชาอัลลอฮ์นะครับให้อภัยกันเยอะๆและถ้ารู้ว่าสามีง้อไม่เก่งก็อย่างงอนเก่ง เจ้ากันนะเขาง้อไม่เก่งเลยอาจารย์เขาง้อไม่เก่งง้อไปอย่างนั้นเก่งนะแต่ถ้าง้อเก่งเนี่ยงอนไปเยอะๆบางคนง้อด้วยแหวนงอนที100,000งอนทีนี่ต้องงอนบ่อยเลยคนนี้งอนที100,000งอนที100,000แต่ถ้าแบบผมไม่ง้อเลยก็บอกว่าไม่ต้องงอนเยอะจะได้ไม่เครียดและถ้ามันโกรธทำยังไงอาจารย์ทำยังไงก็ได้นะครับต่อยข้างฝาอะไรก็ทำไปเลยนะอย่างพองอนแล้วเนี่ยเขาไม่ง้อพอไม่ง้อเราเครียดผมบอกทำไมสามีง้อไม่เก่งภรรยาก็ยังงอนเก่งแต่ถ้าสามีง้อแล้วโดนทุกครั้งเนี่ยนะงอนบ่อยๆฮะอินชาอัลลอฮ์นะครับดูสามีแล้วนะว่าเป็นยังไงนะครับฝากเอาไว้นะครับแต่ชีวิตดีมีงอนและมีง้อนะครับมีงอนและมีง้อถ้างอนทั้งคู่จบนะครับอินชาอัลลอฮ์นะฝากมีไหมครับพี่ยังอีกคำถามนะเดี๋ยวพอดีพี่น้องเป็นโรคซึมเศร้าอยู่กับลูก2 คนทีนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยด้วยนะครับตรงนี้อยู่กับลูก2 คนคิดสั้นหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็หมอก็ให้กินยานะต้องกินยา2 เดือนแล้วก็ห้ามอยู่กับลูกสาว2 คนห้ามอยู่กับลูกสาวก็เลยให้ลูกชายหยุดเรียนมาอยู่เป็นเพื่อนนะคราวนี้เนี่ยลูกอยู่2 เดือนแล้วลูกชายจะกลับไปเรียนแล้วต้องอยู่คนเดียวโดยลำพังจะทำยังไงดีคะอาจารย์เป็นพ่อเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงฮะเป็นโรคซึมเศร้าแต่ห้ามอยู่กับลูกสาวไม่มีเหตุผลนะครับหมอบอกว่าห้ามอยู่กับลูกสาวก็เลยให้ลูกชายหยุดเรียนมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว2 เดือนแล้วเหลือลูกชายต้องกลับไปเรียนแล้วจะทำยังไงเพราะถ้าอยู่คนเดียวลำพังอันนี้เกี่ยวกับการแพทย์ด้วยนะเดี๋ยวเผื่อวันนี้ได้เสริมเรื่องการแพทย์แต่ตอบหลักศาสนาเนี่ยจริงๆโรคซึมเศร้าหรือโรคหัวใจเนี่ยสำคัญที่สุดอยากเตือนกับพี่น้องท่านนี้นะครับว่าพยายามใช้เวลาเนี่ยในการอิบาดัตให้เยอะละหมาดอ่านอัลกุรอานนะครับรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วหัวใจจะสงบนะครับอย่างที่กุรอานบอกอย่างหนึ่งนะพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าอัลลาบิดิกริลละตัตมะอินุลกุลูบการรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ใช่เหรอทำให้ใจสงบวิธีแก้ไอความโศกเศร้าความซึมเศร้าอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของหัวใจเนี่ยอยากให้พี่น้องละหมาดอ่านอัลกุรอานและพยายามใช้เวลาอยู่กับอิบาดัตให้เยอะและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือว่าพยายามหาญะมาอะห์หาเพื่อนที่ดีนะฮะเพราะอิสลามเนี่ยจะส่งเสริมให้อยู่กับคนไม่ส่งเสริมให้อยู่คนเดียวฉะนั้นพยายามหาเพื่อนที่ดีและพยายามใช้เวลาไปกับการอิบาดัตส่วนในเรื่องการแพทย์เนี่ยก็อินชาอัลลอฮ์นะครับปรึกษากับแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับในเรื่องแพทย์ทางจิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่นะฮะอย่างไรก็ขอให้ผ่านไปได้ดีๆนะครับอินชาอัลลอฮ์นะอิบาดัตนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะก็ขอให้ผ่านไปได้ดีๆนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อีก1 คำถามครับถามว่าอาจารย์ครับ
แฟนผมชอบคิดว่าผมมีคนอื่น แต่ผมมีเขาคนเดียว รักเขาคนเดียว ผมต้องทำยังไงเขาถึงจะรู้ครับ คือไอ้บอกว่ารู้สึกว่าต้องมีคนอื่นเนี่ยพอดีแกถามแค่นี้นะ แต่ถ้าเจอตัวกับตัวคนนี้ ผมจะถามไปว่าไปทำอะไรให้เขาระแวงหรือเปล่า เพราะถ้ามันไม่มีมูลเหตุมันก็จะไม่เกิด คนคนหนึ่งอยู่ปกติเนี่ยแฟนจะระแวงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ก่อนโทรศัพท์ตั้งไว้ทั่ว เดี๋ยวนี้บังพี่ถือตลอดเลยอันนี้สร้างความระแวงเลยบอกว่าที่ภรรยาระแวงเนี่ยต้องดูว่าเราทำให้เขาระแวงหรือเปล่า แต่ถ้าปกติตั้งแต่ต้นตอนแต่งงานโทรศัพท์ก็ไม่เคยใช้พาสเวิร์ดอะไรเลยปล่อยอย่างนั้นนะตัวปกติอะไรทั้งหมดทุกอย่างเขาก็ไม่ระแวง แต่ถ้าอยู่ๆมาระแวงแสดงภรรยานี่มีปัญหาแน่นอน สามีมีอาการปกติไม่มีทีท่าจะให้ระแวงเลยนะและอยู่ๆภรรยาระแวงหนึ่งจากตัวภรรยาเองในการคิดเยอะดูละครบ้างดูอะไรบ้างหรือสองมีผู้หวังดีที่เราไม่ได้ต้องการนำมาพูดแต่ถ้าไม่มีสองอย่างนี้แสดงว่าสามีบางอย่างไปทำอะไรให้เขาระแวงหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าสามีไม่ทำภรรยาจะระแวงนี่แหละข้อเสียของการดูละครเมียน้อยเมียหลวงของไทยเยอะนะมันจะคิดเยอะนะครับเพราะมันจะคิดเหมือนกันเลยวันนั้นฉากนี้ใจเลย นี่แหละมันจะคิดเยอะเลยบอกว่าผู้ชายทำอะไรระแวงไหมถ้าทำให้ระแวงท่านต้องรีบเคลียร์นะต้องรีบเคลียร์นะพี่น้องถามมาเนี่ยไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมต้องระแวงนะเลยบอกว่าและเมื่อผู้หญิงระแวงแล้วเนี่ยอธิบาย10 ชั่วโมงก็ไม่หายยกหลักฐานมาทั้งหมดแกก็ระแวงอยู่อย่างนั้นนะฉะนั้นวิธีจะหายระแวงมันอยู่ที่ผู้ชายแสดงความไว้ให้เขาเชื่อใจออกมาเองนะว่าทำยังไงพยายามรักษาความเสมอต้นเสมอปลายเอาไว้บางอย่างเราไม่รู้นะครับผู้หญิงคิดทุกดอกเลยนะเราไม่คิดจริงไหมฮะคิดทุกดอกไม่ใช่ดอกเบี้ยนะตอนเริ่มต้นแต่งงานพออยู่กันมาเยอะๆวันหนึ่งแฟนทักทำไมพี่เปลี่ยนไปเรางงเลยนะเปลี่ยนเรื่องอะไรวะเปลี่ยนเรื่องอะไรวะพอเปลี่ยนเรื่องอะไรเนี่ยถ้าแกย้อนเมื่อไหร่คือทะเลาะทันทีเรื่องนั้นจำได้ไหมแต่ก่อนไปจะเป็นอย่างนั้นตลอดเอาพูดง่ายๆนะเอาผมนี่แฟนก็อยู่ด้วยคือแต่ก่อนเรื่องบรรยายใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่ได้ไปไกลเยอะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะหมอรินนะตอนผมยังเรียนตอนนั้นรู้สึกเพิ่งเริ่มบรรยายแรกๆออกไปบรรยายที่หนึ่งนะทนายนะพอกลับมาบ้านเนี่ยน้องที่เขาติดต่อเนี่ยเขาโทรมาถามว่าชาญถึงบ้านยังครับก็เป็นนักเรียนตอนนั้นนักศึกษานะถึงเราก็บอกกันอ๋อพอดีน้องก็โทรมาว่าถึงบ้านหรือยังคะเชื่อไหมครับว่าถึงบ้านหรือยังคะคำเดียวนึกในใจชีวิตกูเปลี่ยนเลยชีวิตกูเปลี่ยนเลยถึงบ้านหรือยังครับบอกว่าฉันก็เคยจัดบรรยายตอนสมัยเรียนนะเคยจัดกิจกรรมเวลาวิทยากรกลับไม่เคยโทรถามวิทยากรเลยว่าถึงบ้านหรือยังนะผมก็ต้องไปอยากเอาคนนี้ร้อนตัวแล้วนะเฮ้ยเขาไม่ได้ใช่คนสวยเขานี่โดนหนักบอกเขาไม่ใช่ว่าคนสวยอะไรที่ทำไมก็ดูถูกหาไปนู่นเลยนะเลยบอกว่าอะไรเราตกลงโอเคเราไม่แบบนี้นะและก่อนจะมาตอนเริ่มบรรยายถ้าผมไปค้างหรือคนติดต่อบรรยายไกลๆเนี่ยเราก็จะบอกนี่ไปภูเก็ตนะโอเคแต่บอกเนี่ยแกก็ให้ทุกครั้งนะพอหลังๆมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยปกติแล้วทีนี้คนโทรปุ๊บกระบี่นะครับอาจารย์ได้ครับกระบี่ปั๊บพังงานะครับไปพังงามาบอกอีกทีว่าอาทิตย์หน้าไปกระบี่อาทิตย์หน้าไปพังงาแกก็ไม่อะไรนะครับพอชนวนมันถึงประทัดแดงนะครับพอมันตุ้มขึ้นบอกทำไมไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนจะเวลาเขาติดต่อมาเนี่ยก็จะโทรถามก่อนว่าจะไปนู่นไปนี่นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้จุดหนึ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันละเอียดอ่อนนะกับผู้หญิงคนหนึ่งนะเพราะเราต้องเดินทางไปค้างนะครับแต่สำหรับผู้หญิงอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องใหญ่ยังไงครับผมไปข้างนอกผู้ชายไปข้างนอกผู้หญิงอยู่บ้านเขาไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเราทำอะไรเขาไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเราทำอะไรฉะนั้นทำไม่ให้เขาระแวงตั้งแต่แรก
เราจะได้ไปไกลๆได้เข้าใจไหมโดยที่ไม่มีระแวงอะไรเลยบอกพี่น้องคนนี้เหมือนกันว่าบางครั้งเขาระแวงเราไปทำอะไรเขาระแวงหรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำนะใช้เวลาสักนิดหนึ่งและสักวันหนึ่งนะคนจริงใจยังไงก็ดูออก แต่คนที่ผู้หญิงภรรยาควรจะกลัวที่สุดคือคนเงียบๆที่ไม่ไปพูดอะไรเลยผู้ชายที่พูดบ่อยๆพวกนี้ไม่กล้าทำจริงนะขอโทษนะพูดอย่างเช่นบอกไปยาเลยอยู่กับเมียแซวเอ้ยอะไรนะแซวเดี๋ยวมีเมียอีกคนเมื่ออยากแต่งอีกคนสบายใจได้ ที่พูดแบบเนี้ยประสบการณ์ชีวิตผมเท่าที่ดูมาปืนนะถ้าเวลาซ้อมแล้วลั่นเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเวลารบจริงจะแตกแต่บางปืนไม่เคยซ้อมเลย บทมันจะยิงมันเปี้ยงเลยนะเลยบอกว่าสามีเรานะวันนี้ถ้ามันพูดโม้จริงๆผู้หญิงก็ไม่ชอบ แต่สบายใจอยากคนพูดมากส่วนใหญ่มันไม่ทำไม่ต้องให้ผมเย็นนะทำไมรู้สึกเย็นข้างหลังนะครับเลยบอกตัวนี้ว่านะผู้หญิงนะเขาระแวงเพราะเขารักกันนะฉะนั้นใช้เวลาไปนะครับคุณชื่ออะไรไม่ทราบนะวันนี้นะใช้เวลาไปนะแล้วก็อย่าแสดงความเปลี่ยนแปลงให้มากให้คงที่คงวาไว้ไปอย่างนะแล้วเขาจะได้ไม่ระแวงเราชาล้อนะครับแต่เชื่อผมว่าอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจต้องใช้เวลาในการทำหน่อยนะครับชาล้อนะขอให้ท่านเป็นที่ไว้ใจของภรรยาโดยเร็ววันนะครับดูแลครับมีไหมครับในไลฟ์หมดเลยครับพี่ยังนะ เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยสรุปเลยนะครับว่า ครับ คือในวัยเนี่ยครับอย่างวัยที่อายุมากหน่อย30ขึ้น40 50เนี่ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ในวัยที่น้อยๆเนี่ยพวกนี้ก็20ต้นๆทั้งนั้นยัง ยังผ่านอะไรมาไม่เยอะความทุกข์ความสุขบางครั้งแยกแยะไม่ออกจะทำให้ชีวิตมันผ่านจากจุดตรงนี้เนี่ยก้าวไปข้างหน้ายังไงเพื่อที่จะได้อยู่แบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตสำหรับวัยตรงนี้ครับไอ้วัยที่ถึงนะ20 กว่าที่ผมตกใจนะวันนี้ว่าพื้นที่เรามีคน20 กว่าด้วยนะคือดูแล้วชาล้อน้ำนะแต่ยังนะผมเข้าใจว่า35อัพนะเอาละมี20 กว่าเลยบอกว่าไอ้ช่วงวัย20 กว่าเนี่ยนะมันเป็นวัยที่วัยรุ่นจะไปปลายแล้ววัยรุ่นจะไปปลายช่วงนี้นะครับเราเป็นวัยรุ่นและเป็นช่วงที่เรามีสติเราจะไม่เหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นตอนอายุ17เวลาเรา20เรามีรายได้เรามีงานมีการ25อะไรเรามีเงินเรามีงานเลยบอกว่าจุดตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นช่วงวัยแห่งการแสวงหาหมดเลยแล้วบางทีเราหาความสุขเราหาสิ่งที่เราต้องการและเขาเรียกชดใช้ทั้งหมดในสิ่งที่เราขาดหายไปในอดีตในตอนเด็กๆเลยบอกว่าในช่วงวัยนี้นะครับจะผ่านตรงนี้ไปให้ได้วัยรุ่นเป็นวัยรุ่นโอเคในวัยของเราแต่อย่างหนึ่งที่จะบอกเลยนะครับว่าบางครั้งชีวิตความสุขในวัยรุ่นไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปในบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราอยากทำสิ่งนั้นเวลาทำไปแล้วโอเคเราจะสนองความต้องการของเราได้แต่มันไม่ได้สนองความสุขของเราจริงๆวัยรุ่นนะครับ20 กว่าก่อน30เนี่ยมันเป็นวัยแห่งความฝันมากวัยแห่งมีพลังมากช่วงวัยตรงนี้เนี่ยหาความฝันตัวเองให้เจอเพราะท่านจะมีแรงเดินเนี่ยอีกประมาณอีก20 ปีเท่านั้นเองก่อน40ท่านจะเดินตามฝันให้เต็มที่แต่วัยรุ่นหลายคนพลาดไปทั้งชีวิตไปรู้สึกตัวอีกทีตอนอายุเยอะแล้วในที่สุดเขาก็ไม่สามารถเดินไปตามฝันของเขาได้วัยนี้เรามีพลังเรามีแรงเรามีทรัพย์นะฮะเรามีความมุ่งมั่นเรามีความเด็ดเดี่ยวความสุขตอนนี้เราทำได้คนหนึ่งบางครั้งยอมลาออกจากงานประจำบางคนนะเดินไปตามฝันตัวเองเนี่ยบางทีเราดูว่าชีวิตมันล่มแน่นอนในจังหวะเศรษฐกิจแบบนี้มันทำอย่างนั้นยูทูบเบอร์บางคนมีเงินเป็นล้านเริ่มจากความฝันที่เล็กน้อยแค่นั้นเองบางคนใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเก่าๆอาศัย Wi-Fi โรงพักด้วยซ้ำตัดถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอจนวันนี้มีที่ดินเป็น10 ล้านเลยบอกว่าช่วงวัยนี้นะครับอย่าปล่อยให้มันไหลไปกับกระแสสังคม
หาความฝันตัวเองให้พบแล้วเดินตามฝันตัวเองให้ได้เพราะวัยแห่งการตัดสินใจแล้วบ้าบิ่นที่สุดและกล้าที่สุดคือในช่วงวัยเวลานี้ถ้าผ่านเวลานี้ไปแล้วรสชาติในการสู้ชีวิตของคนอายุ 45 มันไม่มันเหมือนคนอายุ 25 นะครับไม่มันเหมือนคนอายุ 30 มีฝันแล้วเดินมาได้สุดนะถ้าเดินไม่สำเร็จอย่างน้อยเราก็คนหนึ่งแล้วที่ได้เริ่มเดินตามฝันของเรานะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสิ่งใดที่ผมผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะ เขาจะคิดว่าบาง ครับผม ทีเขาทำไม่ได้บางทีเขา อ่า เนี่ยทำไม่ได้คิดอยากจะทำแต่ทำไม่ได้เนี่ยอาจารย์จะพูดยังไง ใช่ครับสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้าคนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเมื่อใดเราคิดว่าเราทำไม่ได้ นั่นคือการดูถูกตัวเองทันทีเราต้องมั่นใจอย่างนี้นะครับว่าฝันเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในหัวคิดในความคิดเรา เมื่อเรากล้าฝันแสดงว่าพลังเราทำได้ ไม่มีความฝันไหนที่เราทำมันไม่ได้ เพราะถ้าสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ เราจะไม่กล้าคิด แต่เมื่อเรากล้าคิดเราต้องกล้าเดินเข้าไปต่อให้คนทั้งโลกบอกว่าเราทำไม่ได้ ท่านต้องมั่นใจว่าฉันทำได้ และเมื่อใดที่มั่นใจว่าฉันทำได้นะฮะทั้งหมดในความฝันเนี่ยสิ่งที่เป็นความฝันเราจะเดินบรรลุได้หมดเลย วันนี้ถ้าลองไปถามเจ้าของกิจการต่างๆเขาไม่ได้เริ่มจากการรับมรดกจากพ่อแต่เขาเริ่มจากคนขายลูกชิ้นด้วยซ้ำจากคนที่ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย วันนี้เขามายืนจุดนี้ได้คำเดียวนะที่เป็นกำลังใจเขาฉันทำได้มุสลิมจะพ่วงออกไปอีกว่าอินชาอัลลอฮ์ฉันทำได้เพราะอะไรฮะคนสำเร็จในปัจจุบันที่ก้าวจุดสูงสุดได้เขามี2 ตีนเหมือนเราเขามี2 มือเหมือนเราเขามี1 หัวเหมือนเราเขาทั้งหมดเท่ากับเราทำไมเขาทำได้ไม่ใช่เขาเก่งกว่าเราเหรอแต่เขามั่นใจและเขากล้าเดินตามฝันเขาแค่นั้นเองเราก็ทำได้และบางครั้งเราจะทำได้ดีกว่าเขาด้วยซ้ำนะฮะอย่าดูความสำเร็จของคนอื่นนะครับอย่าดูความสำเร็จของคนอื่นเพราะท่านดูความสำเร็จของคนอื่นเราจะเก่งแค่ไหนเราก็แค่ได้คำว่าเหมือนเขาปัจจุบันละครไทยละครย้อนพีเรียดเอาเรื่องเก่ามาเล่นใหม่เยอะมากบ้านใส่ทองนี่พจมานวิ่งรถเกือบชนตั้งหลายยุคนะสมัยก่อนตั้งแต่ยุคใครเล่นผมจำไม่ได้แล้วนะมากี่ยุคบ้านใส่ทองจะเป็นบ้านใส่ทองอย่างนั้นเลยเชื่อไหมว่าได้มีโอกาสนะครับฟังดาราที่จะมาเล่นละครที่คนเล่นไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ดูเด็ดขาดว่าละครเรื่องเก่าตัวนี้เล่นยังไงนะสมมุติว่าดาราคนใหม่จะมารับบทที่พระเอกคนนี้เคยเล่นในเรื่องเดียวกันโกโบริเอาง่ายๆรุ่นแรกๆโอวรุษอย่างเงี้ยพี่น้องมาเบิร์ตธงชัยอย่างเงี้ยตอนนี้มาณเดชน์อย่างเงี้ยเขาจะไม่ไปดูว่าโกโบริในยุคนั้นเล่นยังไงเพราะถ้าดูเมื่อไหร่สูงสุดความสามารถก็จะได้แค่คำว่าเก่งเหมือนเขาตัดออกทิ้งจากหัวเลยพี่น้องความสำเร็จของคนอื่นท่านตัดออกทิ้งและเริ่มนับตัวเองใหม่เพราะเป็นไปได้ท่านจะเก่งกว่าเขานะทำไมเวลาประกวดเพลงร้องเพลงทำไมบางกรรมการต้องให้เพลงที่เราแต่งเองเพราะว่าคนคนหนึ่งร้องเพราะแต่ถ้าเรียนเสียงนักร้องคนหนึ่งสูงสุดท่านก็จะได้คำชมแค่ว่าเสียงเหมือนเขาในขณะเดียวกันท่านอาจจะเสียงดีกว่าเขาก็ได้อย่ามองความสำเร็จของคนอื่นเราดูความฝันเราเดินไปนะครับไม่ต้องกลัวล้มถึงล้มก็ลุกได้คนที่ลุกไม่ได้เลยคือคนตายแค่นั้นเองคนตายเพราะว่าเขาเดินออกไปแล้วล้มยังน่าสรรเสริญมากกว่าคนที่ไม่กล้าเดินเลยนะอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ฝากนะครับอย่ากลัวนะต้องกล้านะเกิดเป็นคนต้องกล้านะครับนะฝากเอาไว้ในค่ำคืนนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอมาขอโทษทุกท่านด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณนะ